อันจะพุ่งขึ้นทางนี้อ่ะลงขึ้นแล้วโอ้อยู่นี่เห็นชัด การบินไทยนี่หว่า พี่เรา350กำลังจะขึ้นไงเนี่ยขึ้นเนี่ย Boeing 777เลยคันใหญ่แล้วคันนี้หรือเปล่า3 ล้ออ่ะแล้วคันนี้หรือเปล่าการบินไทยเยอะมากแอร์บัสน้อยอ่ะใหญ่กว่ารถยนต์นี่น้อยเดียวเลย ต่อไปนี่แอร์เพลนเอ็กปั๊บขึ้นแล้วแบงคอกเปล่าแบงคอกไม่ใช่เข้าตรงนี้เนาะ